วัสดีค่ะทุกคนก็คือตอนนี้เราอยู่กับเกมลาฟนะคะเกมเอาชีวิตรอดกลางทะเลนะคะมองไปทางไหนก็มีแต่น้ำทะเลทั้งนั้นเลยเห็นไหมแล้วก็มีฉลามหนึ่งตัวซึ่งฉลามก็ไม่ได้เป็นมิตรกับเรานะคะเพราะว่าถ้าเราโดดลงไปเนี่ยสัญชาตญาณฉลามแน่นอนมันอาจจะกัดเรานะคะแล้วก็นี่นะคะเราก็มีตะขอหนึ่งใบนะตอนนี้เราก็สามารถโดนมันไปเก็บต่อได้เพื่อมาสร้างแพเรานะคะก็คือสร้างแบบให้เรามีที่มั่นคงกว่านี้เพราะถ้าอย่างนี้ฉลามมากัดอาจจะไม่ปลอดภัยนะคะทุกคนเห็นไหมนี่ดีถ้าเราไปใกล้เราก็จะหยุดได้นะคะบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเราก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะคะแต่ว่าก็เดี๋ยวมาลองเล่นไปด้วยกันเลยนะคะนี่ก็เก็บของมาเยอะๆเลยนะดูนะว่าเราจะต้องการอะไรบ้างหนึ่งเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราต้องการอะไรเนี่ยเราต้องการอันนี้ถ้าเป็นภาษาที่เราเรียกทั่วไปก็อาจจะเป็นสมวกหรือไม้ที่มันแหลมๆเนาะไว้สู้กับฉลามนะคะเดี๋ยวมาทำกันเดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บวัสดุอุปกรณ์ที่มันไหลมาตามน้ำทะเลก่อนนะเกมนี้ก็คือเราต้องสร้างอาหารด้วยนะเห็นไหมด้านซ้ายมือก็จะมีแบบมีปริมาณขีดน้ำหรือว่าหัวใจแล้วก็ลูกปลาที่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของอาหารนะคะซึ่งตอนนี้หัวใจเนี่ยก็คือเต็มอยู่นะก็คือชีวิตก็ยังเต็มอยู่น้ำเนี่ยก็คือมันเริ่มลดแล้วอาหารก็คือเริ่มลดแล้วแปลว่าเราก็ต้องสร้างที่ทำน้ำจืดนะไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรแต่เดี๋ยวเราขอขายไปก่อนนะคะทุกคนเห็นเกาะไหมเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนเห็นเกาะไหมคะตรงนั้นน่ะเนี่ยเราจะไปยังไงตอนนี้เราแบบอุปกรณ์ยังไม่มีเลยเกาะใหญ่มากเลยเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อนว่าเราสามารถทับอะไรได้บ้างแล้วเราอยากสร้างพื้นที่ให้มันแบบกว้างขึ้นนิดนึงนะคะนี่ก็จะขาเป็นคอนนะคอนไม้ไม่พอเดี๋ยวเก็บไปทีละเล็กน้อยก่อนเพราะว่าแพรตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่นะใครเข้ามาใหม่ๆฝากติดตามด้วยนะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะนี่นะเก็บไม้โอ้โหเราเริ่มมาใกล้แล้วค่ะทุกคนแต่ว่าคือเราไม่มีอุปกรณ์ที่แบบจะสามารถต่อได้ค่ะเขาเรียกว่าอะไรสมอลเรือหรอหรืออะไร ต้องค่อยๆคราฟไปก่อนนะแล้วก็ดึงไม่ได้เลยนี่ฉลามอย่ามานะฉลามนี่นะคะมีแค่4 แผ่นเองรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยต้องรีบสร้างให้มันกว้างกว่านี้แล้วนะคะแล้วก็ตีไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าทำไงเรายังไงดีถ้าเราจะต่อเราไม่ถึงเพราะว่าเราต้องรีบสร้างอันนี้ก่อนนะคะเราต้องรีบสร้างอันนี้ก่อนเพราะว่าแต่ก็ยังขาดไม้ต้องรีบฟาร์มไม้นะคะแต่ไม้ก็แต่พลาสติกเยอะแล้วก็ได้สิเลยเกาะหน้าขึ้นไปมากเลยแล้วก็ถ้าเราไปอาจจะได้ทรัพยากรเยอะมากเลยนะแต่ว่าดูสิเราไม่มีถ้าเราลงไปแพเราอาจจะลอยหนีได้เลยนะคะเพราะว่าเราไม่มีเนี่ยมันลอยไปเรื่อยๆเลยจะขอสร้างอันนี้ก่อนในที่สุดเราก็สร้างนี้ได้แล้วขอเลื่อนเป็นอันที่2นะคะเพราะว่าเวลาฉลามมาเราก็จะได้แบบจิ๊ดๆมันง่ายๆนะคะทุกคนโอเคได้หัวหอมแดงแต่เหมือนเราจะเริ่มพลังงานน้ำแล้วก็อาหารมันเริ่มลดลงแล้วขอสร้างตรงนี้นิดนึงไม้หมดแล้วไม้เริ่มหมดแล้วค่ะทุกคน
นะครับไปเรื่อยๆก่อนนะคะไกลไปทรัพยากรหรือขยะลงทะเลเยอะไม่ได้เลยเราต้องรีบสร้างน้ำกับที่ทำอาหารนะแต่ว่าขาดไม้นะคะ ช่วงแรกๆก็คือต้องใช้ทรัพยากรไม้เยอะมาก ใบตองอ่ะก็คือเอามาทำเป็นเชือกได้นะคะจิ๊กหนึ่งสิล่าฉลามก็ลอยเรืออยู่ที่ไม่ไปเราไปไหนเลยอ่ะรู้สึกไม่ปลอดภัยดูแพเราสิแพเราก็แบบเล็กนิดเดียวเองไม้เราก็มาพังซะงั้นเดี๋ยวเราก็มาหาใหม่โชคดีที่คราฟได้นะทุกคนตกใจนะว่ามันจะคราฟไม่ได้ซะแล้วคราฟไปเลยนะคะฉลามมาอีกแล้วอ่ะแต่มาเลยนะเพราะตานี้เรามีไอ้นี่นะคะโลกนี้ช่างว่างเปล่าเหลือเกินอยู่เงาๆกับแพแล้วก็ขยะที่ลอยมาตามน้ำทะเลเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราฟาร์มอันนี้ได้หรือยังนะคะแต่เราทำอันนี้ได้แล้วนะทำไม่พอขาดอะไรอ่ะขาดไม้กับใบตองไม่ค่อยมีไม้ลอยมาเลยแล้วเราก็ดึงไม่ค่อยแม่นด้วยพลาสติกก็สำคัญเหมือนกันนะเราต้องกดมาไว้ใบตองก็สำคัญเราต้องใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่ากว่าเราจะได้ตับได้เหมือนจะเริ่มกระหายน้ำแล้วสิดูหลอดพลังอ่ะดูหลอดพลังงานด้านซ้ายมือสิค่ะเริ่มจะหมดแล้วนี่ก็หวาดเสียวสลามเหมือนกันแน่ๆมันจะมาอีกแล้วมันจะมากัดเรือเราแพเราอ่ะเห็นเกาะอีกแล้วหายไปแล้วไหนล่ะตาฝาดหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูอันนี้ช้าสร้างได้แล้วนะทุกคนสร้างมาก่อนอันนี้ขาดไม้อ่ะนี่ไงไม้เดี๋ยวเก็บก่อนว้าวน่าจะครบแล้วนะแต่ดูแพเราสิเพื่อนมันแบบกระจิ๊ดเดียวถ้าเราเอานั้นมาวางก็จะแค่ไปเลยก็เลยคิดอยู่ว่าจะสร้างมันนั้นดีไหมไม่ได้ตาฝาดกับทุกคนนั่นเองเกาะมาแล้วฉลามนี่ไงขอไปฉลามรอบแต่กันนะคะรอบนี้แต่ก็ขอซ่อมพื้นที่นิดหนึ่งนี่นะคะถ้าซ่อมก็คือจะเป็นตัวบทเนาะจะซ่อมเสียไม้ไปยังสร้างอันนี้ได้อยู่ไหมค่ะอีกเดี๋ยวเก็บไปอีกค่ะไม่เป็นไรเก็บไปได้นะเกมนี้ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกคนนี่นะคะมีเสียงนกด้วยอยู่กลางทะเลมันก็เงียบเหงาเหมือนกันนะเนี่ยดูสิสำรวจแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาสร้างเลยนะคะทุกคนแต่ว่าคือเนี่ยเราอยากสร้างเนี่ยเพิ่มทำไมเก็บไปอีกก่อนมั้ยนะแต่หลอดอาหารก็จะหมดแล้วอ่ะสร้างนี้ก่อนละกันกันแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้ไว้ตรงไหน
ตรงนี้ซึ่งมันแคบมากตรงนี้กันแล้วก็นี่ทำน้ำดื่มเนาะไปตรงนี้ดึงแก้วลงมาค่ะหัวหอมเนี่ยเราสามารถเอามาปิ้งหรือกินดิบๆก็ได้นะคะเดี๋ยวจะกินโชว์เลยงำกินดิบๆเนี่ยหลอดพลังงานมันก็จะได้นิดเดียวนะคะแต่ถ้าเราเอามาเผาเนี่ยมันก็จะเพิ่มแบบปริมาณหรือเพิ่มเปอร์เซ็นต์หลอดอาหารเรานะคะต่อไปเติมน้ำเปล่าไว้เมื่อแบบว่าอยู่เงาเปล่าเปลี่ยวกับแพซึ่งก็แคบมากแล้วก็มีฉลามแล้วก็มืดไปหมดเลยมืดไปหมดเลยเนาะเดี๋ยวต้องฟาร์มของต่อไปเพราะว่าชีวิตเรายังไม่ปลอดภัยนะคะเห็นเกาะดิดูเกาะดิเกาะก็ใหญ่เลยนะน่าขึ้นไปแต่ว่าถ้าขึ้นไปเราอาจจะเสียแพไปก็ได้นะเพราะว่าเราไม่มีสมอเรือแล้วก็ทรัพยากรก็น้อยมากๆเลยนะคะทุกคนนั่นไงเริ่มหิวน้ำแล้วพอหิวน้ำก็เวียนหิวน้ำค่ะทุกคนขอกินน้ำก่อนนะมันน้ำยังไม่ได้ใจเย็นนะน้ำยังไม่ได้หิวมากต้องกินน้ำก่อนนะน้ำก็เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยดูสิพอมันเริ่มหิวน้ำเนี่ยตัวละครก็จะเริ่มมองไม่ชัดนะคะก็ต้องกินน้ำเนาะน้ำรีบๆสุกเปลวไฟช่วงชัชวาลนะคะสุกแล้วกินได้แล้วค่ะทุกคนไม่รู้มันสุกไหมแต่ก็กินได้ละนี่นะคะกินชื่นใจหลอดพลังงานก็เริ่มเพิ่มแล้วค่ะแล้วเราก็ต้องเติมน้ำนะนี่น้ำทะเลถ้าว่ายังไม่ต้มหรือยังกินไม่ได้น่ะมันจะเป็นสีแบบออกเขียวๆนะดูนะเห็นไหมถ้าเราเอาไปต้มเนี่ยมันก็จะเป็นสีฟ้าแปลว่ากินได้นะคะถ้าเรากินน้ำทะเลเนี่ยหลอดน้ำเราแล้วมันน่าจะลดนะเพราะเรากินไม่ได้จะสลับกันนะทุกคนเข้าใจไหมเราก็ไม่รู้ว่าเราอธิบายถูกไหมนะแต่ก็อย่างนั้นที่เราเข้าใจนะคะอันนี้พังอีกแล้วพังบ่อยมากแต่ไม่เป็นไรมันสร้างใหม่ได้นะคะเราอยากได้ถังนี้เลยไม่ถึงสังงั้นเอาใหม่เล็งดีๆแล้วก็ไม่ถึงมาเดิมค่ะทุกคนจะได้ไหมเนี่ยไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะอะไรก็ไม่ได้ทุกคนไม้นี้เมื่อไหร่จะสว่างเนี่ยรู้สึกว่ามันมองเราไม่ค่อยชัดเลยแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยกับฉลามเอามากๆเลยนะคะต่อไปแล้วน่าจะสร้างแพกว้างขึ้นแล้วก็สร้างที่นอนนะคะเริ่มจะดีเดี๋ยวขอดูที่นอนมาแล้วจัดแพเราเกือบพังเลยค่ะทุกคนซ่อมกันนะซ่อมแพให้แข็งแรงขอสร้างอันนี้ก่อนนะได้อยู่กว้างขึ้นนิดนึงนะคะทุกคนเก็บไม้ต่อค่ะหลอดอาหารก็เหมือนจะลดลงนะเดี๋ยวขอกินหัวหอมที่ย่างแล้วนิดนึงนี่หอมที่ย่างแล้วก็จะเป็นเหมือนรอยไหม้นิดนึงนะคะทุกคนเงียบอร่อยเหมือนกันนั่นนี่แต่ว่าเรามันยังไม่อร่อยเท่าไหร่แต่ก็กินพอไปทำชีวิตด้วยกันนะบอกตัวเองนะคะน้ำก็เริ่มกินได้แล้วเราขอกินน้ำเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าถ้ามันขออภัยด้วยนะคะขอแห้งอยากได้ถังมันก็ใกล้ไทยจะไม่ต่อตรงนี้เราต้องสร้างที่นอนนะอย่าลืมดูที่นอนก่อนนี่ที่นอนขาดอันเนี้ย
กับพลาสติกขาดน็อตกับพลาสติกขึ้นสังเกตว่าขึ้นเริ่มแรงขึ้นแล้วเรื่อยๆฉลามก็ไม่ปล่อยเราไปไหนเลยนะคะทุกคนก็ยังจ้องเราอยู่ที่นี่มันสร้างไม่ได้มีดาวด้วยนะคะแล้วเรายึดระยะ3 เดือนขึ้นเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเลยมันก็เริ่มกดดันมากขึ้นอีกเขาก็ได้นะคะถ้ามันมาเรื่อยๆเราอยากได้ถังอ่ะเข้าทุกทีถ้ามันสร้างไม่ได้อยู่ดีอ่ะเราสร้างเอาก็เริ่มกว้างขึ้นนิดนึงเนาะทีนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะก็ต้องค่อยๆเริ่มไปเมื่อไหร่จะสว่างนะเนี่ยค่อยๆเมื่อไหร่นะคะทุกคนยืนกำลังจะจริงๆเลยแค่ทางนะได้แหละขาดพลาสติกแต่เรารู้สึกว่าพื้นที่เรือพื้นที่แพมันก็ยังน้อยเลยนะถ้าเราเอาที่นอนมามันก็จะแคบลงไปอีกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้องสร้างไปต่อขยะในทะเลก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยลอยมาเรื่อยๆเลยเราต้องการของเยอะคลื่นก็ทำให้คนเหงาได้นะคะคือแบบน่ากลัวอะไรไม่ใช่ในที่สุดก็เช้าแล้วแสงสว่างมาแล้วค่ะเราก็จะได้เห็นอะไรชัดเจนสักทีนะคะขยะก็เยอะขึ้นมีมาเรื่อยๆเลยแต่ก็ดีนะที่จะทำให้เราเอาไปใช้เป็นอุปกรณ์บนเรือได้แล้วขอกว้างพอกว่านั้นนะแต่พออีกแถบหนึ่งแล้วเราก็จะสร้างที่นอนนะคะเดี๋ยวขออีก2-3 แผ่นก็จะสร้างที่นอนแล้วนั่นไงเริ่มหิวแล้วก็ไม่มีอะไรกินเลยทำไงดีทำไงดีไม่มีหอมไม่มีมันฝรั่งมีหอมเราลอดตายแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวเราจะพูดหิวมากเลยเป็นลูกสุดนะหอมแดงด้วยนะคะหอมหัวใหญ่ที่จริงเราต้องสร้างวันนี้นะตกปลาในระหว่างที่หิวที่ฉลามมาเดินตกเลยค่ะทุกคนตกแล้วก็แบบจะรอดไหมเนี่ยตายเนี่ยโอ้โหแล้วก็คือขึ้นเรือไม่ได้ขึ้นแพก็ไม่ได้แย่แล้วมันขึ้นไม่ได้มันคือแบบมันหิวด้วยโอ้ยขึ้นไม่ได้ในที่สุดก็ขึ้นได้แล้วขอกินก่อนหัวเกือบตายค่ะทุกคนเห็นตรงหัวใจไหมโหเกือบเลยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยเนี่ยโอ้ยแล้วก็คือเขาไม่อิ่มเรายังไม่อิ่มเราต้องตกปลาเพิ่มนะคะเกือบไปแล้วเห็นไหมคือเนื่องจากพื้นที่เรือมันแคบเนาะแล้วเราก็แบบหิวด้วยเกือบไปแล้วค่ะทุกคนเห็นกอดอีกแล้วว้าได้ปลามาแล้วเอาไปย่างเดี๋ยวหิวอีกนะต้องตั้งสตินิดนึงนะเห็นหัวใจไหมเริ่มขึ้นแล้วแปลว่าเราเริ่มมีความสุขขึ้นนะเกือบตายเลย
ได้ปลามาเพิ่มแล้วเราต้องตกไว้เผื่อเวลาหิวอ่ะมันไม่มีอะไรกินแล้วมันจะเป็นเหมือนเดิมอ่ะหน้ามืดหิวแล้วหน้ามืดนะเราก็ใกล้จะสร้างอันนั้นได้ยังเฮ้ยโอเควิเอาหลงกดทิ้งซะงั้นเก็บใหม่เราไปดูที่นอนต่อเลยที่นอนอ๋อก็ยังสร้างไม่ได้มันขาดอันนี้ว่ะขาดไม้นะเดี๋ยวคราฟต่อคราฟไม้ต่อเดี๋ยวขอตัวไปกินน้ำเปล่าก่อนนะคะอร่อยน้ำเปล่าเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดเลยนะคะ ถ้าเรามาอยู่กลางทะเล ย่างปลาไว้เลยค่ะ เวลาหิวนั่นไงหิวอีกแล้วเฮ้ยไม่ทันไรก็หิวอีกแล้วอ่ะตกปลารอเลยแล้วกันโอ้โหเรามาใกล้เกาะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถลงได้ค่ะทุกคนร่างกายก็อ่อนแอนะคะช่วงนี้หิวตลอดเวลาน่าจะมืดอีกแล้วอ่ะปลารีบสุกได้ไหมตกไว้รอย่างรอเลยแต่มันหิวบ่อยหิวมากอ้อยท้องร้องแล้วเนี่ยหน้าก็จะมืดแล้วเนี่ยทุกคนเป็นลมหิวมากโอ้โหแพเรามาชนอันเนี้ยปลาเมื่อไหร่จะสุกเนี่ยกินน้ำก่อนละกันโอ้แต่ก็ยังหิวอยู่ดีอ่ะท้องยังว่างมีแต่น้ำปลารอปลานะคะเห็นกล่องอยากได้กล่องจะได้ไหมโอเคปลาไม่สุกสุกแล้วมากินเรามีปลาอยู่นี่นะว่ะกินปลาก็กินปลาดิบซะงั้นโอ้กดผิดนะคะทุกคนนี่เราต้องกินปลาสุกนะเพื่อดีต่อสุขภาพนะคะกินปลาดิบอ่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ นี่นะคะยำอร่อยมากเนื้อสัตว์กินบนทะเลอร่อยกว่านี้แต่ชีวิตเราต้องดีกว่านี้ค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะเก็บไม้เป็นทรัพยากรที่เราต้องใช้ทั้งดังไฟนะคะเขาเรียกว่าดังไฟนี่อยู่เงาบนทะเลนะคะซึ่งอีกพื้นดินที่น้อยนิดก็คือเกาะนั่นแหละค่ะซึ่งทรัพยากรถ้าเราไปอยู่มันก็อยู่ได้นะแต่มันสร้างอะไรไม่ได้เลยค่ะเราต้องไปหาพื้นดินที่มันใหญ่แล้วหาผู้คนนะคะเผื่อมีคนรอดเหมือนเราเพราะว่าโลกเนี้ยข้างนอกเนี่ยก็คือเต็มไปด้วยน้ำแล้วนะคะทุกคนเราต้องไปหาบุคคลที่รอดเหมือนเรานะเพื่อจะได้มาสืบพันธุ์กัน ไม่ใช่นะคะทุกคนก็คือเพื่อจะได้แบบมีเพื่อนนิดนึงเนาะอยู่คนเดียวมันก็เหงาปรับเปลี่ยวหัวใจนะคะอุ๊ยฉลามมาแล้วนี่ออกไปเจ้าฉลามจะมาทำลายแพรเราไม่ได้เราสร้างมาด้วยความยากลำบาก พูดไปคอแห้งแล้วนะคะ คอเริ่มแห้งแล้วเสียงก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเนี่ย กินน้ำไปก่อนแล้วกันเติมหลอดน้ำให้เติมไว้ก็ดีนะเราสร้างอันนี้ได้แล้วค่ะเอาไว้ไหนดีล่ะเอาไว้ยังไงดีอย่างนี้ดีไหมได้ไหมมันแคบอ่ะแต่เราก็ต้องสร้างไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็ย้ายก็ได้เนาะไม่มีกับไว้นอนนะคะเราจะได้พักผ่อนบ้างเนาะโอเคฟาร์มของต่อเลยแพรเราเนี่ยเป็นแพรขนาดมินินะอยู่แล้วอุ่นนะเดินไปไหนก็แบบต้องระวังนะเดี๋ยวตกก็ค่อยๆสร้างไปนะคะอุ๊ยไม้หักแหละเราต้องสร้างอันนี้อีกนิดหนึ่งไหนอะโต๊ะที่แบบว่า
นี่นะคะ ขาดไม้โอ้โหขาดอีกเยอะเลย ปลาคาบไม้ก่อนนะเดี๋ยวไม้จะหมดใช้เขาเรียกว่าคาบไหมเขาเรียกว่าเก็บฟาร์มไม่รู้เรียกว่าฟาร์มของต่อวันนี้เราอยากขยายพื้นที่แล้วก็สร้างโต๊ะไว้ทับของเรานะใบตองก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม้ก็เยอะที่จริงเราสามารถลงไปว่ายเก็บของนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าฉลามมันก็จะมากัดเราซึ่งถ้ามันกัดบ่อยๆเราจะไม่รอดก็ได้นะปลามีแล้วกินปลาแบบเพราะว่าถ้าหลอดอาหารแบบหมดอีกมันจะหวาดเสียว แล้วถ้าหมดช่วงฉลามกำลังมานะโอ้โหฟังของไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนลองจินตนาการดูนะคะแบบว่าอยู่ดีๆเราไม่อยู่บนแพอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงนะแล้วก็คือแบบแพก็คือแบบดูสิทุกคนมันไม่มีความแบบปลอดภัยอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟาร์มของให้ได้เยอะๆแล้วก็สร้างพื้นที่ให้เราอยู่แบบปลอดภัยนิดนึงนะคะไกลไปตกปลาก่อนนะตกปลาไว้กินหันไปทางไหนก็มีแต่ทะเลค่ะทุกคนเหงาบนทะเลแค่คนเดียวเหงานี่นะคะได้ปลาแล้วอุ้ยได้ปลากับรองเท้าเหรอเนี่ยเพิ่งเห็นรองเท้าเนี่ยเอามาไว้ทำไมก็เอามาวางไว้เป็นสัญลักษณ์เหรอก็ได้อันนี้ก็น่ารักอีกแบบหรือเปล่าขาดไม้อีกนิดนึงใกล้แล้วเห็นเกาะอีกแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังไม่มีปัญญาไปนะคะฉลามมาแล้วนี่ดิฉันจะตัดซ่อมเหมือนเดิมลองสร้างดูสิอันนี้มันได้ขอสร้างอีกนิดนึงอีก2 แถบก่อนที่จะไปคาบโต๊ะเพราะรู้สึกว่ามันยังไม่ปลอดภัยดีให้มันกว้างๆขึ้นนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะได้มีพื้นที่นะพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเรายังไม่เจอใครเลยไม่มีใครเลยลอยผ่านมาอีเลยนี่ถังมาเป็นของเราเราได้มันฝรั่งมาเอาไปย่างดีไหมเก็บไปย่างไว้กินตอนหิวเริ่มค่ำแล้วกินน้ำก่อนมันยังไม่สุกโอเคยังไม่แบบบริสุทธิ์สามารถดื่มได้เริ่มมืดแล้ว
ดาวสิคะกระพริบดาวสามารถกระพริบได้ด้วยนะเก็บรายละเอียดดีด้วยนะ ขอเก็บของอีกนิดนึงก็จะนอนละง่วงแล้วสิ ขอนอนก่อนนะ เสียงโกนนะคะ เสียงโกนไม่น่ารักเลยโอเค น้ำกินได้ละตื่นมาเช้าๆต้องกินน้ำนะ เพื่อสุขภาพที่ดีอร่อยชื่นใจตื่นมารู้สึกว่าเหมือนจะมีพายุฝนหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ดูแพแล้วสิคลื่นแรงมากเลยนะก็ยังตามมาติดเลยอ่ะอุ๊ยเดี๋ยวตกต้องการไม้นะคะสั่งไม้กับต้องการไม้กับพลาสติกแล้วก็ต้องการทุกอย่างเลยตอนนี้ว่าก็ยังขาดเลยขนาดมันเนี่ยคลื่นจะไม่เบาได้เนี่ยเริ่มจะมาคลื่นแล้วทางเยอะเอาไงล่ะทีนี้มันขาดพลาสติกอะไรมีพลาสติกพอดีเกิดได้ลงไปเก็บของในน้ำแล้วนะฉลามมาแยะเราสร้างอันนี้ได้ยังก็ขาดไม้นะทรัพยากรไม้ก็ยังสำคัญต่อชีวิตเราเลยนะคะโลกของความเป็นจริงไม้ก็สำคัญที่เธอเสียงนกมาตรงนี้มันกำลังสุกแล้วว้าวชอบกินจังกินเลยอร่อยย่างดีเลยกันทีนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่ออีพีหลังเนาะเพราะเรื่องรู้สึกจะเมาขึ้นแล้วเดี๋ยวจะมาให้เราเจอกันในอีพี2นะคะแล้วก็อีพีต่อไปฝากติดตามช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ